ลายมือคุณบอกว่าคุณกำลังจะได้งานใหม่เร็วๆนี้แน่นอน แต่มันเป็นงานที่ทุกขลาภมาก แล้วก็จะนำความวุ่นวายมาให้กับคุณรับบทเป็นพีมครับก็เป็นหนุ่มทำบริษัทไอทีทำกับก่อครับบุคลิกพีมก็เป็นหนุ่มเทสดีครับมีความฉลาดมีความเป็นผู้ใหญ่ ความสะอาดพีมก็เหมือนเป็นไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราจะปรึกษาพีมคนแรกมันคือหนุ่มที่พัฒนาเกี่ยวกับไอทีครับอยู่ในบริษัทที่เป็นมันจะไม่ใช่แบบขายผลิตภัณฑ์นะแต่ว่ามันเป็นแบบทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และส่วนใหญ่อาจจะเซตระบบนู่นนี่นั่นมันเป็นคนหนึ่งมารยาทดีแล้วเป็นเจ้านายที่ดูมีระเบียบมีรูทีนแล้วก็แบบคำไหนคำนั้นแหละแต่ว่าไม่ได้ดุสังเกตลูกน้องจะรักพีมนี่เป็นคนที่เจอกันครั้งแรกในเบิร์นเอาท์ก็นั่งถามก็เหมือนเป็นคนที่ทลายกำแพงของเราแล้วก็เราก็ทลายกำแพงของเขาแล้วเราก็รู้สึกว่าเราคุยกันได้รู้เรื่องรู้สึกว่าเรื่องที่เราคุยสองคนอ่ะมันคลิกกันแล้วก็บวกกับรูปร่างหน้าตาที่มาพร้อมความสูงทุกอย่างก็คือมันก็เป็นแบบสเปคจิระเลยที่แบบว่าจิระชอบอะไรเงี้ยแล้วพอเราได้คุยกับเขาอีกเราก็รู้สึกว่าคนนี้เราเป็นคนที่แบบดีแล้วเราวันแรกเขาก็ไปส่งเราที่บ้านเลยเราก็เริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยมันเริ่มแบบแปลกๆเขาต้องชอบเราหรือเปล่าโยกคืนนี้ไปห้องกูปะผมรู้สึกว่ามันไกลตัวแต่ไม่ใช่ไม่เข้าใจนะหลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องวิธีการพูดของพีมนะครับมันจะมีความแบบมันสามารถชวนคนแปลกหน้าคุยได้เรื่อยๆรู้สึกได้ประมาณนั้นผมว่านิสัยพีมขึ้นอยู่กับตัวละครที่แบบผูกพันด้วยมากกว่าแต่ผมว่าคุณซีนของพีมมันจะเป็นซีนที่เป็นบทสนทนาที่ยาวมากเหมือนได้เห็นบรรยากาศว่าถ้าคนสองคนคุยกันหรือพีมมันกำลังจะจีบใครจะเป็นประมาณไหนเป็นนักบำบัดประจำร้านไปแล้วอะพีมนะครับเพราะว่าเขามาบาร์ที่แบบมาบาร์บ่อยแล้วเขาเป็นลูกค้าประจำสำหรับใครที่เบิร์นเอาท์แล้วพอมาเจอพีมเขาก็อยากกลับมาเจอพีมอีกเพราะว่าพีมเป็นคนที่แบบว่าให้คำปรึกษาเรื่องเบิร์นเอาท์ได้ดีคือปกติผมจะบำบัดคนอื่นใช่ปะแต่คนเนี้ยแม่งบำบัดผมวะผมรู้สึกว่าดิวเขาแบบว่าเก่งขึ้นเหมือนแบบจากเรื่องที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าเขาโตขึ้นเขาแบบว่าเก่งขึ้นนะครับเขาเป็นคนที่ตั้งใจแล้วก็แสดงดีเอาจริงๆเขาเป็นคนแสดงดีมากเขามีแบบว่ามีอินเนอร์ข้างในแล้วเวลาเขาคุยกับผู้กำกับไม่ว่าจะเป็นใครเขาจะถามละเอียดมากตั้งแต่ตอนเรียน acting หรือว่าอะไรนะเขาจะเป็นคนถามว่าผมต้องไปหาอันนี้มาไหมผมต้องศึกษาอันนี้ไหมอะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่ตั้งใจมากๆใช่ครับกันว่าดิวเป็นคนเก่งคุณเป็นคนแรกเลยนะที่ซื้องานผมอะมึงวาดกูไปก่อได้ใช่ปะผมไม่ชอบโดนหักหลังมันเหี้ยเคมีของ3คนนี้เหรอโตรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่เพราะว่าเราจะเห็นพี่ออกกับพี่กันทำงานร่วมกันมาในหลายๆเรื่องอยู่แล้วแต่พอเรื่องนี้มีดีลเข้ามามันยิ่งต้องติดตามยิ่งขึ้นไปอีกอย่างนี้อย่างนี้เลยเหรอไม่ใช่อันนี้เคยมาทำในห้องไหมซึ่งเคมีของดิวกับพี่กันเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าตกใจสำหรับหนูเหมือนกันหมายถึงว่าแบบคือตัวก่อต้องแบบมีความร้อนรนหนักขึ้นไปอีกพอเห็นจิระอยู่กับพีมอะจิระอยู่กับพีมมันมีความมุ้งมิ้งอะถ้าหนูเป็นก่อหนูจะกลัวแล้วตัวพีมเขามีความพุ่งทะยานสูงมากหมายถึงว่าเขาอยากได้เขาจะเอาอะคือเป็นใครก็ไม่สนนะเขาจะเอาซึ่งก็กลายเป็นคู่แข่งที่น่าสนใจแตกต่างจากเรื่องอื่นครับเพราะว่าพีมก็เป็นเพื่อนสนิทเราด้วยเนาะแล้วก็เราไม่เคยรับบทที่แบบว่าเรากับเพื่อนสนิทเราแย่งคนรักคนเดียวกันอะไรแบบเนี้ยมันก็ยังไม่เคยเจอแล้วก็บวกกับพีมเขาก็เป็นคนที่ฮอตเนิร์ดด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยมันก็แตกต่างกับเรามากๆมันก็เลยมีความแบบกลัวในตัวเองมั้งว่าเฮ้ยไอ้นี่มันจะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเราก็เลยวางแผนต่างๆเพื่อคอยแกล้งเขา2 คนอย่างมึงอะนะต้องของเลวซามต่ำช้าแบดชั่วแบบไปก่ออะใช่เลยเรื่องนี้มีรับบทเป็นอิงค่ะชื่ออิงเนี่ยหลักๆก็จะเป็นสายซัพพอร์ตของจิระค่ะเป็นเพื่อนจิระในเรื่องนะคะแล้วก็มีอาชีพหลักคือเป็น casting director แต่ว่ามีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่เขาแบบชื่นชอบแล้วก็สนใจเป็นพิเศษแบบเป็นฟีลแบบ passion ของเขาก็คือเป็น curator เป็นพันธรักษ์นั่นเองค่ะนิสัยตัวละครนี้จริงๆเป็นคนมั่นใจค่ะแล้วก็มีความเป็น extrovert
มีความกล้าพูดกล้าคิดกล้าแสดงออกแล้วก็กล้าที่จะแนะนำเพื่อนว่าให้เพื่อนมาทำอาชีพนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความแบบจัดแจงจูจี้นิดหนึ่งค่ะอิงเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นเพื่อนสนิทเรามากๆแล้วก็เป็นคนที่เราน่าจะไว้ใจที่สุดน่าจะมีเพื่อนคนเดียวเราไม่ได้มีเพื่อนเยอะแล้วก็เนี่ยนี่คือเพื่อนสนิทเรามากๆเขาสามารถให้เรายืมเงินได้สามารถช่วยหางานให้เราได้ก็คือเป็นเพื่อนที่เรามีอะไรก็เราจะปรึกษาคนนี้ตลอดอย่างเงี้ยใช่ของเลวซามต่ำช้าชั่วๆแบดๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่มึงทำกับไอ้ก่อความยากของเรื่องนี้สำหรับอิงคือบทมันยาวมากเลยค่ะแล้วก็แต่ละตัวละครเนี่ยจะมีความเอ็กซ์เพิร์ทในแต่ละด้านที่ต่างกันอย่างสมมติหนูเป็นพันธลักษณ์หนูก็จะต้องสามารถอธิบายหน้าที่การงานของหนูได้อย่างแบบครอบคลุมมากๆ 7-8 บรรทัดอะไรเงี้ยซึ่งมันก็มีความสนุกอีกแบบหนึ่งคือเราอะไม่จำเป็นต้องไปยึดตามบทขนาดนั้นแต่เราต้องรู้จริงๆว่าพันธลักษณ์คืออะไรหน้าที่เราคืออะไรอะไรเงี้ยเหมือนแบบพอเราได้ไปศึกษาว่าพันธลักษณ์คืออะไรเขาพูดประมาณนี้หน้าที่เขาเป็นยังไงมันก็เลยเริ่มสนุกขึ้นเหมือนเข้าปากขึ้นอะไรเงี้ยบทมันค่อนข้างที่จะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆมากๆที่จะพูดออกมาอะไรเงี้ยแต่พอได้ไปเวิร์กช็อปกับพี่นุชชีก็แบบให้อินสไปร์หลายๆอย่างมากๆจนทำให้เรารู้สึกว่าอุ๊ยน่าสนใจมากเป็นคนที่เล่นได้ธรรมชาติมากๆเหมือนแบบบทเกิดมาเพื่อเอมมี่เลยมันแบบมันเข้าปากอะไรไปหมดเลยวะแล้วก็เอมมี่เวลาแสดงอะไรเงี้ยก็ดูมีเสน่ห์มากๆครับเอมมี่เคยได้เป็นพี่สาวกันใช่แล้วก็เรื่องนี้เล่นเป็นเพื่อนเรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เข้ากับเอมมี่ไม่มีตรงไหนที่มันยากเพราะว่ากันก็รู้สึกว่าเอมมี่เก่งแล้วก็เอมมี่ทำการบ้านทุกอย่างแล้วก็น่ารักมากๆแล้วเราก็เวลากันมีอะไรกันก็จะแบบว่าเล่นได้เลยเล่นกับเอมมี่แล้วก็เวลามีเอมมี่มาเข้าฉากด้วยกันก็จะรู้สึกสนุกคุณบอกมานะว่าคุณเป็นใครอ่ะนี่ผมต้องโดนจ้องทำร้ายแบบนี้ไปตลอดเลยเหรอครับผมก็ในเรื่องนะครับผมรับบทเป็นมาวินนะครับผมซึ่งมาวินนะครับตัวคาแรคเตอร์เนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างเชี่ยวชาญในเรื่องแบบ IT ครับมีความรู้ในเรื่องเทคโนโลยีต่างๆหรือโปรแกรมต่างๆเลยครับแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจังในการทำงานนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงเพื่อนรักเพื่อนเหมือนกันอะไรเงี้ยครับในแผนกเราก็จะมีเพื่อนๆในแผนกย่อยเหมือนกันจริงๆแล้วก็รู้จักกันหมดครับผมแต่ว่าด้วยความที่ตัวเราเนี่ยสนิทกับดิวมากสุดในที่ทำงานเราก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะมีอะไรเราก็จะคุยกับดิวเหมือนกันระบายอะไรก็ระบายกับดิวเหมือนกันนะครับคอยช่วยกันแก้ปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบภายนอกหรือว่าภายในอะไรเงี้ยครับของบริษัทอะไรเงี้ยครับมาวินจะเป็นเพื่อนสนิทเราที่ทำงานในบริษัทเนี้ยแต่อาจจะอยู่แบบอันเดอร์เราแล้วเป็นคนที่โดนผลกระทบของ AI คนหนึ่งซึ่งมาวินจะเป็นตัวแทนของคนที่เหมือนเป็นพนักงานเงินเดือนคนหนึ่งวัยรุ่นเงินเดือนคนหนึ่งที่แบบโดนผลกระทบของหัวหน้าแล้วกันนิสัยใจคอเหรอครับผมว่าเวลาเขาทำอะไรเขาก็จะมุ่งไปเลยครับเหมือนแบบเวลาตั้งใจทำอะไรแล้วใครจะมาพูดหรือมาห้ามก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยฟังอะไรครับเป็นคนแบบมุทะลุแล้วก็ถ้าเกิดตั้งใจแล้วก็คือต้องทำให้สำเร็จผมว่ามันมีความจริงจังของเขาความจริงจังของเขามันมีตลกซึ่งเหมือนพอเขาจริงจังมากเกินไปบางเรื่องอะไรเงี้ยมันก็จะตลกอะไรเงี้ยครับผมใช่หรือว่า mindset เขาความคิดเขาที่เขาต้องการผลลัพธ์เร็วๆหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบมีความตลกออกมานิดนึงอะไรเงี้ยครับคือคาแรคเตอร์ AJ กับคาแรคเตอร์มาวินในเรื่องครับ it's the same มากเหมือนกันมากคือ AJ ก็เป็นมาวินได้ดีมากๆครับแล้วก็มีการ improvise บทเยอะพอสมควรมันจะทำให้เราหลุดขำเอาแต่ว่ามันดีต่อตัวมันนะแต่ว่ามึงเบาๆหน่อยเอาจริงๆ AJ เป็นคนที่เข้าซีนแล้วกันขำมากที่สุดเพราะว่าซีนไหนที่กันเข้ากับ AJ มันจะมีซีนหนึ่งที่เขาแบบเชียร์เพื่อนเขาว่าเชียร์ดิวอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเชียร์เต็มที่เพราะเหมือนดิวกับ AJ เขาเจอกันหลายเรื่องแล้วพอมาเรื่องนี้เขาก็เล่นเป็นเพื่อนสนิทกันอีกเขาก็จะมีแบบว่าฟิลที่แบบเหมือนเพื่อนกันแบบไปเชียร์มวยแบบเล่นกันอะไรเงี้ยมันก็จะขำAJ เป็นเคมีเพื่อนที่แบบเวิร์กกันดับต้นๆเลยชอบมากเลยรู้สึกเข้ากันมากไปเร็วๆไปเร็วในเรื่องมาวินนี่คือเขามีความรู้เรื่องแบบโปรแกรมหรือว่าคำศัพท์
ทางการเลยนะซึ่งตัวจริงผมไม่ได้รู้เรื่องผมต้องเหมือนแบบไปเรียนรู้เรื่องการทำธุรกิจแบบเชิงออนไลน์หรือว่าโปรแกรมอะไรต่างๆว่า mindset หรือว่าคำศัพท์ในการเขียนหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดเราเรียนรู้ได้มันก็จะอิงกับตัวละครมากขึ้นมันก็จะช่วยได้ในการแสดงมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมมันจะเข้าใจบริบทของเขามากขึ้นอะไรเงี้ยครับตอนแรกอะมาวินผมคิดว่าเขาไม่ได้ลึกขนาดนี้แต่ว่าหลังๆอะผมรู้สึกว่าเขาลึกมากขึ้นเพราะตรงที่จุดพีคของชีวิตเขาโดยการที่เหมือนเขาโดนเลย์ออฟอะเขาตกงาน แล้วทีเนี้ยเขาก็เหมือนแบบว่าเหมือนหมดไฟไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าพอเรามองเนี่ยเราไม่เคยมีประสบการณ์อย่างนี้พอเราได้เจอมุมนี้มันก็รู้สึกว่าเอ้ยความคิดของคนที่เขาเจอเรื่องแบบนี้มันเป็นยังไงทำยังไงให้ตัวเองรอดนะครับไปหาแรงบันดาลใจใหม่ๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันก็เป็นมุมใหม่ๆที่ทำให้ผมได้เห็นในตัวมาวินเหมือนกันอะไรเงี้ยครับมันค่อนข้างที่จะลึกซึ้งเหมือนกันครับจัดการได้ไม่ต้องห่วง